จัดเอ้าเดี๋ยวไปดูน้ำกันหน่อยได้บ่อยเรื่อยทอดได้เรื่องขึ้นดอก เ
คู่เป็นในเบิร์ดวันนี้โอ้บ่ไหวกลางอีดีเด้อเพราะเมื่อกี้ปลาย่อนกลางไงล่ะกลางมันไหลถอดห่วยนั่นแล้วแย่ป้าจะกินมันทั้งโตคือ